สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เนี่ยจะมาขายของแบบที่ขายจริงๆนะคะพูดกันตามตรงใครไม่อยากเสียเงินหรือรำคาญก็กดดึงไปเลย เพราะว่าวันนี้เนี่ยจะมาขายของเซ็ตแปรง Brushwork ไอตาพาดีนั่นเองนะคะแบรนด์ Brushwork เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ทำแปรงอยู่แล้วคุณภาพพรีเมียมนะคะเขาก็มาชวนไอตากับพี่ไอซ์พาดีเนี่ยทำคอลเลคชันแปรงก็ซึ่งออกมาอย่างนี้ถ้าใครติดตามหน้าเพจ Facebook อาจจะเคยเห็นกันบ้างแล้วแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือสาวๆบางคนเพิ่งแต่งหน้าใช้แปรงไม่เป็นหนูอยากได้แปรงพี่ไอตานะอยากได้แปรงพี่ไอนะแต่หนูไม่รู้ว่าไหนใช้ยังไงค่ะพี่ตาช่วยสอนหนูใช้หน่อยหนูจะได้ไปซื้อมาใช้ได้บ้างไอตาเนี่ยก็เลยจะมาสอนนะคะว่าอันไหนใช้ยังไงทั้ง2เซตเลยที่ในมือเนี่ยมันเป็นที่ไอตาใช้จริงมันจะเลอะๆเทอะๆหน่อยอย่างแปรงของพี่ไอซ์เนี่ยผลแปรงเขาจะเป็นสีขาวไล่ไปชมพูน่ารักมากถ้าอยากดูรูปแบบว่าของจริงของใหม่มันสวยยังไงเข้าไปดูในเพจ Brushwork ได้นะจ๊ะแต่พูดตามตรงจริงๆแล้วเรื่องแปรงแต่งหน้าเนี่ยมันสามารถแบบเอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยอันนี้หนูอาจจะไม่ได้เอาไว้ปัดแป้งหนูเอาไว้ปัดแก้มค่ะหนูเอาไว้อะไรอย่างอื่นค่ะได้เลยแต่แบบไม่มีปัญหามันใช้ได้หมดนะอะไรไปปัดตรงไหนก็ได้ขอแค่ซื้อของพี่นะคะแต่ว่าอันนี้แค่มาเป็นแนวทางสำหรับน้องๆที่อาจจะเพิ่งแต่งหน้าเพิ่งเริ่มแต่งหน้าแล้วไปไม่ถูกจุดจริงๆค่ะต้องการแนวทางนิดหน่อยอาจารย์ก็เอาแนวทางมาแนะนำให้ดูกันเนอะเอาเป็นเริ่มกันที่เซตพี่ไอซ์ก่อนละกันเขาจะเป็นเซตสำหรับงานหน้าแต่เริ่มจากหัวที่ใหญ่ที่สุดตัวนี้ก่อนเลยนะคะตัวนี้เอาไว้ปัดแป้งไม่ว่าจะเป็นแป้งฝุ่นหรือว่าแป้งพับเป็นพวกแป้งพับอย่างเงี้ยอาจารย์จะชอบแบบใช้แป้งปัดที่เราลงรองพื้นมากริบและถ้าเกิดเราอัดแป้งอีกรอบบางทีอาจจะดูปกปิดมากจนเกินไปดูหนักเกินไปอาจารย์ก็จะใช้อย่างเงี้ยอาจจะข้อที่นึงตึ๊กแล้วก็ปัดใครที่อาจจะแต่งหน้าหลายสเต็ปหน่อยแต่งหน้าใส่ฝอมีการเบคใต้ตาอย่างเงี้ยใครที่ใช้พวกแป้งฝุ่นเบคใต้ตาก็เนี่ยจิ้มแป้งฝุ่นแล้วก็แตะใต้ตาแบบนี้ได้พอหัวแป้งใหญ่มันสามารถปัดให้ทั่วใบหน้าได้อย่างรวดเร็วไม่เสียเวลาเพราะว่าใช้กับพื้นที่บริเวณกว้างขนเนี่ยนุ่มมากๆไอตาวางใจกับ Brushwork มากได้เข้ามาชวนไอตาทำแปรงเนี่ยพอบอกเป็น Brushwork ไอตาอ๋อเลยเพราะก่อนหน้านี้เราใช้แปรงของเขาอยู่แล้วเรามั่นใจในคุณภาพอยู่แล้วว่าแปรงเขาไม่ใช่ขี้หมูขี้หมาขี้ลายขี้ไก่เป็นแปรงที่ขนคุณภาพดีนุ่มมากนะจ๊ะเล็กกว่ากันลงมาหน่อยตัวนี้คือแปรงปัดแก้มนะคะตัวนี้เอาไว้ปัดแก้มขนจะสั้นกว่ากันนิดนึงแล้วก็ขนาดหัวเนี่ยจะเล็กกว่ากันนิดนึงและจะชอบที่ขนาดหัวตรงนี้นะคะเขาจะพอดีกับตัวโหนกแก้มตรงนี้ขอยตาพอดีเลยนะจริงๆมันก็แล้วแต่หน้าคนแต่พอดีที่มันแบบเป๊ะกับสัดส่วนหน้าตามากเลยนะมาเดี๋ยวมาลองปัดให้ดูนะคะตัวขนแปรงเนี่ยจิกสีได้ดีเราไม่ต้องจิ้มเยอะเราแบบแต่มันก็จะติดมาได้ดีมากแล้วนะคะเห็นไหมแก้มแดงมาเลยยิ่งใช้กับเครื่องสำอางที่มีคุณภาพเครื่องสำอางที่สีสันชัดเจนพิกเมนต์ชัดเจนยิ่งแบบไม่ต้องแตะเยอะเพราะด้วยความที่ขนมันนุ่มเขาจะเกลี่ยเครื่องสำอางได้ละมุนดีดูไม่เป็นก้อนไม่ปื้นอะไรอย่างเงี้ยนะตัวถัดมาของพี่ไอซ์จะเป็นตัวแปรงหัวตัดแบบนี้เลยนะคะเอาไว้ปัดคอนทัวร์แบบมันพอดีมากเลยอะแล้วแต่ผมชอบจริงๆแต่มันดันเข้ากับหน้าตาแบบตรงนี้มากๆเลยอะพอเหมาะพอดีกับการคอนทัวร์แบบเลยอะแปรงตัวนี้เป็นแปรงปัดคอนทัวร์แบบว่า my favorite ของนิตาไปแล้วนะคะนอกจากแบบช่วงโหนกแก้มแล้วก็ลงบริเวณนี้ได้ด้วยนะคะเผื่อใครที่แบบว่าหัวเหม่งมองง่ายๆหัวลายก็เอามาปัดเบาๆให้มันดูเป็นเงาให้ดูหน้าผากดูแคบลงแล้วก็ให้กรอบหน้าดูชัดเจนอันนี้เป็นแปรงที่ไซส์เล็กที่สุดของเซตของพี่ไอนะคะตัวนี้เนี่ยจะชอบเอามาไล่ดั้งเพราะว่าหัวแปรงเขาพอดีกับการไล่ดั้งมากเลยนะซึ่งเขาก็ทำเอามาเพื่อการไล่ดั้งจริงๆงงพูดจะวกวนเพราะว่าเพิ่งตื่นเมื่อกี้นอนกลางวันอยากจะเอาไปลงเป็นเหมือนแปรงเอาไว้ลงกลิตเตอร์ตรงปลายจมูกอย่างนี้หรือว่าลงหัวตาเบาๆลงแบบอันนี้เบาๆนิดๆได้นะคะแต่ว่าแนะนำถ้าเกิดใครจะใช้วัตถุประสงค์ไหนก็แยกให้มันเป็นสัดเป็นส่วนไม่ใช่วันนี้หนูเอาไล่ดั้งพรุ่งนี้หนูทากลิตเตอร์เงี้ยมันก็จะสีเลอะเทอะกันนะหนูเนี่ยแต่งหน้าแบบเลอะเทอะสกปรกจังเลยแปรงพี่ไอตาแปรงพี่ไอไม่ดีหรอก็คุณไปล้างแปรงนะคะมันก็อีกเรื่องนึงนะคะอันนั้นรู้จักรักษาความสะอาดอะไรอย่างนี้ด้วยมันก็จะทำให้เราแต่งหน้าสวยขึ้นนะและอันสุดท้ายของพี่ไอซ์นะคะหัวตัวนี้เนี่ยจะชอบเอามาปัดไฮไลท์บริเวณนี้เพราะว่ามันจะไม่ได้ใหญ่เท่าหนกแก้มมันเล็กประมาณครึ่งหนึ่งของแปรงที่เอาไว้ปัดแก้มแต่ว่าหัวเป็นความพุ่มจิ้มเสร็จแล้วเราเคาะนิดนึงเพราะว่าขนแปรงเขาจิกสีได้ค่อนข้างดีถ้ามันจิกเยอะเกินไปแล้วบางทีแบบมันเยอะเราก็เคาะแล้วเราก็ปัดหน้าก็จะมีความเงาขึ้นมาหัวแปรงเป็นขนาดที่เข้าได้กับของแก้มแล้วก็นี่กับคางนิดนึงเรียบร้อย
อันนี้ก็จะเป็นเซตแปรง5 ชิ้นของพี่ไอซ์พาร์ตี้เนี่ยซึ่งเขาก็มีของแถมมาพร้อมกับกระจกน่ารักกุ๊กกิ๊กมาต่อกับเซตแต่งตาของไอตาเองโอ้ยสีแรดไหมม่วงแล้วก็ไล่ไปน้ำเงินแบบนี้นะคะสีแบบจัดจ้านมากส่วนปลายแปรงเนี่ยจะเป็นสีดำแล้วก็ไล่ไปม่วงนะจริงๆตรงปลายเนี่ยเป็นม่วงนะแต่ที่เห็นมันอย่างเงี้ยมันน้ำตาลเพราะว่าไอตาใช้จริงเรามาทำรีวิวอะไรเนี่ยก็ไม่มีการล้างแปรงเลยของไอตาเนี่ยจะเป็นเซตแต่งตาล้วนๆแต่ก็จะมีบางชิ้นที่เอาไว้แบบอย่างอื่นได้นิดหน่อยชิ้นแรกเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดของไอตานะคะจะเป็นตัวนี้หัวแบบนี้เลยชอบเอาตัวเนี้ยปัวเบ้าตาสีน้ำตาลนะคะคือไอตาชอบแต่งตาแบบฝอๆนิดนึงอะไรเงี้ยไอตาก็จะลงพื้นสีประมาณเนี้ยเราก็จิ้มแล้วเราก็ปัวบนเบ้าตาได้เลยมันจะคัดเบ้าได้ค่อนข้างกว้างนะคะขอบตาเนี่ยจะไม่ได้เข้มจะเป็นความขอบที่ฟุ้งๆนะพอมันใหญ่ปุ๊บมันเร็วเห็นปะเนี่ยฟาดไปแป๊บเดียวเบ้าตาดูชัดกว่าข้างนี้แล้วนะคะตัวเนี้ยเอาไว้ปัดไฮไลท์ได้ไปจมูกจุ๊กเอาไปลองดูว่าถนัดแบบไหนตัวถัดมาเป็นตัวคัดเบ้าตาที่เล็กลงมากล้องโฟกัสกล้องช่วยพี่ขายของจะเป็นหัวพุ่มๆแบบนี้นะคะหัวจะไม่บานออกหัวจะเป็นแบบพุ่มๆแบบนี้นะคะจะเหมาะกับการคัดเบ้าตาสำหรับตาทุกขนาดเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ผู้หญิงเราใช้บ่อยแล้วก็ใช้ง่ายสำหรับตัวนี้นะคะเอาไว้คัดเบ้าถามว่าทำไมการคัดเบ้าถึงสำคัญสาวๆไทยเราเนี่ยส่วนมากจะตา2 ชั้นลงในหรือว่าแม้กระทั่งตาชั้นเดียวไปเลยจะสาวหมวยเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะแต่งสายเก้าก็อาจจะไม่ต้องคัดอันนี้เข้าใจแต่ว่าถ้าเราอยากให้ตาเรามีมิติแล้วต้องคัดเบ้ามันจะทำให้ตาเรามีความลึกความนูนที่มาตาเราจะดูโตดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นแต่จะใช้สีน้ำตาลที่เข้มขึ้นมานิดนึงนะคะมาคัดเบ้าให้ต่ำกว่าที่เราใช้แปรงใหญ่คัดเมื่อกี้นะใครที่ไม่ได้ใช้แปรงใหญ่ในการคัดเบ้าตอนแรกแปรงใหญ่เนี้ยเอาไว้มาเกลี่ยแบบขอบได้นะเผื่อว่าบางทีเราคัดเบ้าแล้วสีมันชัดไปเอาไว้มาเบลนตรงเนี้ยขอบได้นะจะเห็นชัดเลยว่าเบ้าตาเนี่ยชัดขึ้นมาตาดูลึกเนี่ยสังเกตเห็นได้ชัดมากข้างเนี้ยตาดูธรรมดาข้างเนี้ยดูมีมิติขึ้นมาชัดเจนมากๆเลยนะความแปรงเขาจิกสีดีมากถ้าเกิดใครแบบแตะเสร็จปุ๊บเคาะตึกค่อยลงนะคะจะได้สีที่ซอฟต์ลงนะคะอันถัดมาเป็นอันที่ตาชอบมากหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะหัวเขาจะแบนๆแบบนี้เอาไว้แตะเอาไว้แท็บเพราะว่าเวลาเราแต่งตาเนี่ยนอกจากคัดเบ้าเลยเรามักจะลงพวกกลิตเตอร์อะไรซึ่งตัวเนี้ยทำหน้าที่แตะลงได้ดีมากเวลาเรากดน้ำหนักแตะมันจะยึดให้ตัวกลิตเตอร์หรือตัวอะไรก็ตามสีที่เราแตะลงไปแน่นกับเปลือกตาได้ดีมากในวิธีแตะแบบนี้นะคะแตะลงไปจะทำให้ตัวอายแชโดว์เนี่ยติดแน่นอยู่กับเปลือกตาเราแล้วก็สีชัดเจนมากๆเปลือกตาดูวาวขึ้นมาเลยไหมเนี่ยเป็นตัวที่จำเป็นต้องมีเอาไว้แท็บสีแหละคือหนูอาจจะไม่ได้เล่นมิติมากแต่ตาหนูอยากจะมีสีน้ำตาลหรือแดงกับแตะนิดนึงอันนี้เหมาะแล้วก็สามารถใช้ลงใต้ตาได้เหมือนกันนะคะตัวถัดไปนะคะจะเป็นแปรงหัวตัดแบบนี้เล็กๆแล้วก็ตัดแบบตรงเลยนะคะใช้ได้หลายวัตถุประสงค์อาจารย์ชอบมาก1เขียนคิ้วได้และ2สิ่งที่ชอบมากแต่มาก็คือการเขียนเป็นอายไลเนอร์แบบฟุ้งๆนะคะอาจารย์จะเอาแตะสีน้ำตาลแบบเข้มๆเนี่ยอย่างเงี้ยเวลาจะแต่งหน้าอาจารย์จะไม่ค่อยเขียนอายไลเนอร์เพราะว่าเราเป็นคนตาโตและเราหน้าเข้มหน้าคมถ้าเขียนอายไลเนอร์แบบคมปุ๊บหน้าดูดุทันทีดูหน้าเกรงขามขึ้นมาทันทีนะคะเวลาจะเขียนอายไลเนอร์เนี่ยอาจารย์จะพยายามใช้เส้นที่มันฟุ้งๆแบบนี้นั่นเองความฟุ้งๆแล้วมันจะทำให้ตาเราดูโตอย่างเป็นธรรมชาตินะคะใช้หัวที่มันเป็นส่วนที่ยื่นยาวออกมาไว้อยู่ตรงปลายหางตานะคะเริ่มจากหางตาก่อนแล้วก็ลากเข้ามาจะลากหางยาวหางสั้นแล้วแต่เลยแต่ตาชอบหางที่ไม่ยาวเกินไปเลยหางตามันนิดนึงตาอยากจะให้ดวงตาเราดูทรงพลังอย่างเป็นธรรมชาติไปแล้วแต่รูปตาเลยนะคะใหญ่ตาเนี่ยทำตา2 ชั้นมาแล้วตามันโตอยู่แล้วไอ้ตาก็จะไม่ได้เขียนจรดตั้งแต่หัวตาตรงนี้นะก็จะเขียนตั้งแต่แบบกลางๆตาไปถึงหางลองพลิกแพลงดูได้เลยนะคะว่าชอบตาประมาณไหนลองเขียนหลายๆแบบแล้วถึงจะรู้ว่าตาเราแบบไหนถึงจะสวยนะคะและตัวสุดท้ายนะคะน้องน้อยมากตัวเล็กขนจะค่อนข้างแน่นตัวนี้เนี่ยที่ไม่ได้ฟูออกจะเป็นแบบปี๊บขึ้นมาอย่างนี้ตัวนี้เนี่ยไอตาเอาไว้ลงพอยต์หัวตาเพราะไอตาเนี่ยเป็นคนชอบแต่งตาสีน้ำตาลประมาณนี้อยู่แล้วและถ้าเราไปอย่างเงี้ยตาเราจะดูไอตาจะลงเป็นแบบตัวสีนุดๆตัวที่มีกลิตเตอร์นิดนึงบริเวณหัวตาแบบนี้นะคะมันจะทำให้หัวตาเราสว่างมากขึ้นดูสดใสมากขึ้นอย่างบางทีถ้าเราแบบฟาดดำคัดเบ้าอย่างเดียวเราจะดูแบบดูโซมแต่งตาข้างเดียวดูแปลกๆเนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปแต่งเพิ่มสำหรับเซตแปรงของตาเนี่ยมาพร้อมกับกระเป๋าตัวนี้จะเป็นของแถมจะมาพร้อมกันนะคะนี่กระเป๋าคือใหญ่มากตั้งใจทำไซส์ให้มันใหญ่เวลาเราไปต่างจังหวัดเป็นอะไร
อยากให้มันใช้ได้จริงตามใจตัวเองล้วนๆเลยนะอย่างพวกไซส์แปรงขนสีสไตล์ของแถมอะไรทุกอย่างทั้งไอตาและพี่ไอคือร่วมกันออกแบบกับแบรนด์เองเลยนะคะอันนี้เป็นแนวทางในการใช้แปรงแต่งตาทั้ง5ชิ้นของเซตขอนตาลและไอซ์พาดีนะคะทั้ง2อันเลยไม่ทับซ้อนกันซึ่งทั้ง2อันของพี่ไอก็จะเป็นงานหน้าเนาะงานสวยๆงานโครงหน้าขอนตาก็จะเป็นงานตาเน้นแบบแต่งตาอะไรอย่างนี้ฟูลออปชั่นเลยสามารถแต่งได้ทั้งเบสิกทั้งแบบฟาดๆอะไรเงี้ยปัวๆได้เลยนะคะของพี่ไอเนี่ย1,290ขอนตาเนี่ย990นะจะขายที่ไหนหลักๆคือในเพจของ Brushworks สามารถสั่งได้แล้วก็มีขายตามที่เป็นบอยบิวเทียมแล้วก็ร้านต่างๆนานาเราจะลงรายละเอียดไว้ข้างล่างนะคะเผื่อใครสะดวกซื้อที่ไหนอะไรยังไงเอามาเล่าให้ฟังหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะช่วยพี่ขายของนิดนึงของคุณค่ะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย